สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะมาพบกับครูพากันอีกแล้วนะคะวันนี้ครูพาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของสัตว์นะคะสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องสัตว์น่ารักนะคะเด็กๆได้รู้ชื่อของสัตว์ไปแล้วเด็กๆได้รู้รูปร่างลักษณะที่อยู่อาศัยของสัตว์ไปแล้วนะคะรู้จากการเคลื่อนที่ไปแล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยชน์และโทษของสัตว์นะคะว่ามีประโยชน์และโทษอย่างไรเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ประโยชน์และโทษของสัตว์กันค่ะหน่วยสัตว์น่ารักเรื่องประโยชน์และโทษของสัตว์สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับคุณครูในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะวันนี้เรายังเรียนในหน่วยสัตว์น่ารักแต่เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องประโยชน์และโทษของสัตว์เลี้ยงค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้อ่านตามคุณครูด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน1 รอบแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปให้เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะคำคล้องจองสัตว์เลี้ยงไม่ทราบนามผู้แต่งไก่เอ๋ยไก่เลี้ยงไว้กินไข่เรื่อยมาวัวควายไถนาปลูกข้าวมากินได้ม้าพาชีเอาไว้ขี่เที่ยวไปอีกหมาตัวใหญ่เอาไว้ไล่ขโมยเอ่ยเดี๋ยวรอบนี้ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะอ่านเสียงดังฟังชัดเลยนะคะเด็กๆคำคล้องจองคำคล้องจอง สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ไม่ทราบนามผู้แต่งไม่ทราบนามผู้แต่ง ไก่เอ๋ยไก่ ไก่เอ๋ยไก่ เลี้ยงไว้กินไข่เรื่อยมาเลี้ยงไว้กินไข่เอื้อยมาวัวควายไถนาวัวควายไถนาปลูกข้าวมากินได้ปลูกข้าวมากินได้ม้าพาชีม้าพาชีเอาไว้ขี่เที่ยวไปเอาไว้ขี่เที่ยวไปอีกหมาตัวใหญ่อีกหมาตัวใหญ่เอาไว้ไล่ขโมยเอ่ยเอาไว้ไล่ขโมยเอ่ยเก่งมากค่ะเด็กๆคุณครูปรบมือให้รางวัลคนเก่งนะคะคำคล้องจองเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้อ่านกันเขาก็พูดถึงสัตว์หลากหลายชนิดเลยนะคะและสัตว์แต่ละชนิดก็มีประโยชน์แตกต่างกันด้วยเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูสัตว์เลี้ยงของคุณครูค่ะว่าแต่ละตัวมีประโยชน์อะไรบ้างเด็กๆที่น่ารักของคุณครูเนี่ยจะต้องตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจดูวิดีโอจนจบเลยนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะประโยชน์ข้อที่1ค่ะเลี้ยงไว้เป็นอาหารได้แก่หมูค่ะเนื้อหมูเนี่ยเราสามารถนำมาประกอบอาหารได้เช่นหมูปิ้งค่ะเด็กๆทุกคนเนี่ยน่าจะเคยรับประทานค่ะแล้วก็ลาบหมูค่ะสัตว์ตัวที่2ค่ะวัวเนื้อวัวก็นำมาประกอบอาหารได้ค่ะเช่นกระเพราเนื้อวัวแถมวัวเนี่ยก็ยังมีน้ำนมให้เราได้ดื่มกันค่ะแต่นมวัวที่เราจะดื่มได้จะต้องผ่านวิธีในการผลิตก่อนค่ะเช่นนมกล่องที่เด็กๆดื่มนั่นเองค่ะสัตว์ตัวต่อไปค่ะคือเป็ดและไก่เนื้อเป็ดสามารถนำมาประกอบอาหารได้เช่นก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะส่วนเนื้อไก่เนี่ยสามารถนำมาประกอบอาหารได้เช่นไก่ทอดค่ะที่เด็กๆหลายคนน่าจะชอบรับประทานกันค่ะแถมเป็ดกับไก่ยังออกไข่ด้วยนะคะ
เราสามารถนำไข่เป็ดและไข่ไก่มาประกอบอาหาร เช่น ไข่เจียว แล้วก็ไข่พะโล้ค่ะ ประโยชน์ต่อไปค่ะ นอกจากเราจะนำเนื้อสัตว์มารับประทานแล้ว สัตว์บางตัวก็ยังมีประโยชน์ให้เราใช้แรงงานด้วยนะคะ เช่นม้าตัวนี้ค่ะ ประโยชน์ของม้าก็คือเป็นยานพาหนะให้เราไว้ขี่ไปสถานที่ต่างๆค่ะ ประโยชน์ของม้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้ลากเกวียนลากของหนักๆได้ค่ะสัตว์ตัวต่อไปค่ะ คือควาย ประโยชน์ของควายก็คือชาวนาจะใช้ควายไถนาค่ะสัตว์ตัวต่อไปค่ะ คือสุนัข ประโยชน์ของสุนัขคือเราใช้เฝ้าบ้านได้ค่ะ สามารถเห่าโจรเห่าขโมยที่เข้ามาในบ้านเราค่ะ ประโยชน์ของสุนัขอีกอย่างหนึ่งคือตำรวจจะฝึกฝนสุนัขจนชำนาญและเก่งค่ะ เพื่อใช้สุนัขในการจับโจรจับผู้ร้าย แล้วก็ดมกลิ่นเพื่อค้นหายาเสพติดค่ะสัตว์ตัวต่อไปค่ะ คือช้าง ประโยชน์ของช้างคือคนสมัยก่อนค่ะ จะใช้ช้างเป็นยานพาหนะขี่ไปที่ต่างๆค่ะ ประโยชน์ของช้างอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือช้างเนี่ยสามารถลากของหนักได้ค่ะ เช่นท่อนไม้ที่มีน้ำหนักมากๆค่ะประโยชน์ต่อไปค่ะ คือนำขนมาทำของใช้และเครื่องนุ่งห่มเช่นแกะจะมีขนปูเราสามารถนำขนแกะมาทำเป็นเสื้อกันหนาวได้ค่ะเราสามารถนำขนไก่มาทำเป็นของใช้ได้ค่ะเช่นไม้ปัดขนไก่เอาไว้ปัดฝุ่นทำความสะอาดบ้านค่ะประโยชน์ของสัตว์นะคะต่อไปคือเป็นเพื่อนมนุษย์ยกตัวอย่างเช่นสุนัขค่ะที่บ้านเด็กๆหลายคนน่าจะเลี้ยงสุนัขไว้นะคะแล้วก็เจ้าแมวนกแล้วก็กระต่ายสัตว์เหล่านี้ค่ะคนจะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงาค่ะให้ความรักให้ความอบอุ่นให้ความสนุกสนานเป็นเพื่อนให้กับเราในยามที่เราเหงาค่ะประโยชน์ของสัตว์ต่อไปค่ะเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามยกตัวอย่างเช่นปลาค่ะเราจะเลี้ยงปลาไว้ในตู้ไว้ประดับตกแต่งบ้านเพิ่มความสวยงามให้แก่บ้านของเราค่ะแต่ว่าสัตว์เนี่ยนอกจากจะมีประโยชน์แล้วก็ยังมีโทษด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโทษของสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นสุนัขคุณครูเชื่อว่าบ้านของเด็กๆหลายคนเนี่ยน่าจะเลี้ยงสุนัขนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นสุนัขที่เราไม่ได้เลี้ยงไว้ล่ะคะเราเนี่ยไม่รู้นิสัยเขาใช่ไหมคะว่าเขามีนิสัยอย่างไรอาจจะเป็นสุนัขที่ดุร้ายเมื่อเด็กๆเข้าไปใกล้ไปจับไปแกล้งเขาสุนัขก็อาจจะหงุดหงิดได้ค่ะแล้วก็กัดเด็กๆได้นะคะต่อไปค่ะเป็นสัตว์ประเภทที่มีพิษยกตัวอย่างเช่นงูแมงมุมแมงป่องแล้วก็ตะขาบค่ะสัตว์จำพวกนี้จะเป็นสัตว์ที่มีพิษเมื่อเด็กๆไปเจอสัตว์ที่มีพิษเหล่านี้เด็กๆควรจะรีบหนีให้ห่างเลยนะคะโดนกัดขึ้นมาเด็กจะได้รับบาดเจ็บค่ะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นสัตว์ป่าโทษของสัตว์ป่าก็คือเขาจะมีนิสัยที่ดุร้ายเป็นสัญชาตญาณเดิมของสัตว์ป่าอยู่แล้วค่ะเด็กๆจะพบเจอสัตว์เหล่านี้เมื่อเด็กๆไปเที่ยวชมธรรมชาติในสถานที่ต่างๆค่ะเด็กๆควรรีบออกห่างให้เร็วที่สุดเลยนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสัตว์แต่ละตัวเนี่ยก็มีโทษต่างๆมากมายเลยนะคะเมื่อเด็กๆพบเจอสัตว์เหล่านี้ควรจะรีบหนีออกห่างให้ไวที่สุดเลยนะคะไม่อย่างนั้นจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆได้ค่ะวันนี้เวลาของคุณครูก็หมดลงแล้วค่ะไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ